คุณผู้ชมเข้าสู่รายการมาดามทีกับติ้งกนิกาบายคุณสินการ์เด้นนะคะวันนี้ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงของรายการในช่วงของมันต้องมีค่ะในช่วงของมันต้องมีเนี่ยติ้งจะเอาต้นไม้แปลกต้นไม้ที่อยู่ในความนิยมต้นไม้ที่เราอาจจะไม่เคยเห็นตามท้องตลาดทั่วไปนะคะมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะคะในวันนี้ติ้งจะนำเสนอน้องคนนี้ค่ะได้เลยน้องกำลังได้รับความนิยมมากน้องชื่อ Pink Princess ค่ะเนื่องจากคุณยาย่าได้เอาน้องมาอุ้มใน IG นะคะทีนี้คุณผู้ชมก็ไปตามหาน้องไปบอกกับแม่ค้าว่าแม่ค้าจ๋าอยากได้ต้นไม้ที่ยาย่าอุ้มน้องชื่อ Pink Princess นะคะแม่ค้าก็บอกว่าไม่รู้ว่ายาย่าอุ้มอะไรเพราะว่ามาดานางอุ้มอะไรก็ขายได้ไปหมดนะคะอย่างนี้ค่ะเรามาดูกันเรามาทำความรู้จักกันนะคะในช่วงของมันต้องมีว่าน้องคนนี้เป็นต้นไม้ที่มาจากไหนบ้านน้องอยู่ที่ไหนมายังไงนะคะ 1 mile in fog patches and showers early Friday, but improving to greater than 6 miles on Friday morning. Stars shining bright above. น้องเป็นต้นไม้อยู่ในกลุ่มฟิโดเดนดรอนค่ะชื่อ Pink Princess ค่ะฟิโดเดนดรอนเป็นไม้ที่อยู่ในกลุ่มของไม้แดดน้อยนะคะไม้ร่มลำไรอะค่ะเสร็จแล้วเนี่ยว่าน้องทำไมถึงมีสีแบบนี้ล่ะคะตามธรรมชาติแล้วต้นไม้ก็จะมีสีเขียวใช่ไหมคะใบไม้ก็จะมีสีเขียวบางชนิดก็จะมีใบสีน้ำตาลบางชนิดก็จะมีใบสีอมม่วงใช่ไหมคะน้องพิงค์เนี่ยตามปกติของเขาเลยเนี่ยที่เขาไม่ด่างเนี่ยก็คือใบเขาจะมีสีเขียวอมม่วงคำว่าไม้ด่างนะคะไม้ด่างก็คือไม้ที่ตามปกติธรรมชาติมีสีเขียวคือคลอโรฟิลแต่น้องผิดปกติเนื่องจากว่าคลอโรฟิลมาไม่สมบูรณ์ค่ะเมื่อคลอโรฟิลไม่สมบูรณ์ประกอบกับตัวของน้องพิงค์ Princess เองเนี่ยเขามีลักษณะใบเดิมที่เป็นใบสีเขียวอมม่วงเมื่อมีสีขาวที่มาเจือจางนะคะก็เลยทำให้เกิดสีด่างที่เป็นสีชมพูค่ะความที่เกิดเป็นสีชมพูนี่เองค่ะทำให้น้องหน้าตาสวยงามแบบนี้แต่จะทำยังไงคะในเมื่อไม้เนี่ยมันเป็นไม้ด่างการดูแลก็จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนกว่าไม้ที่มีสีเขียวสมบูรณ์แบบนะคะในช่วงมือใหม่หัดเลี้ยงค่ะเราจะพาคุณผู้ชมมาดูว่าเราจะเลี้ยงน้องพิงค์ Princess ยังไงให้สวยงามค่ะทราบแล้วนะคะว่าน้องเป็นไม้ที่อยู่ในกลุ่มไม้ร่มลำไรนะคะเมื่ออยู่ในกลุ่มไม้ร่มลำไรเนี่ยแสงแดดสำหรับน้องเนี่ยก็จะอยู่ประมาณไม่เกิน 40% ที่ผ่านการกรองแสงมาแล้วนะคะรอดลงมาผ่านถึงน้องได้เนี่ยไม่เกิน 40% ค่ะเนื่องจากว่าตัวโคลอฟิลของใบของน้องนะคะไม่ครบไม่เต็มถ้าหากว่าคุณผู้ชมเอาน้องไปอยู่ในที่ที่แสงแดดเข้มจัดเนี่ยก็จะทำให้ส่วนที่มันเป็นสีด่างชมพูแบบนี้นะคะก็จะทำให้เกิดรอยไหม้ค่ะแต่ในขณะเดียวกันถ้าหากคุณผู้ชมเอาน้องไปไว้ในที่ที่ร่มมากการสังเคราะห์แสงของน้องไม่สมบูรณ์อยู่แล้วนะคะก็แปลว่าทำให้น้องปรุงอาหารได้น้อยลงเพราะว่าแสงน้อยลงเหมือนกันค่ะเพราะงั้นการเลี้ยงไม้ด่างแสงแดดก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะเพราะงั้นถ้าจะให้ดีเลยค่ะแสงแดดสำหรับพิงค์ Princess จะอยู่ที่ประมาณ 30-40% ค่ะแต่บางคนบอกว่าท่านอยากเอาน้องเข้าไปไว้ในบ้านบ้างได้ไหมได้นะคะเอาน้องเข้าไปไว้ในบ้านแล้วคุณผู้ชมก็ยกออกมาสลับบ้างอาทิตย์นึงเอาออกมานอกบ้านบ้างจริงๆแล้วคุณผู้ชมเลี้ยงไม้เป็น2ชุดนะคะชุดแรกเอาเข้าไปอยู่ในบ้านก็รดน้ำในบ้านก็อาทิตย์นึง2 ครั้งสำหรับการรดน้ำในบ้านนะคะชุดที่อยู่นอกบ้านก็รดน้ำวันเว้นวันแบบนี้ค่ะเพราะอะไรถึงต้นไม้ที่อยู่ในบ้านเราถึงรดน้ำแค่อาทิตย์ละ2 ครั้งเพราะว่าในบ้านเนี่ยมีแสงแดดน้อยค่ะแสงแดดน้อยถึงเรียกว่าเป็นแค่แสงสว่างเท่านั้นเองเพราะงั้นการกินน้ำของเขาก็จะไม่มากเหมือนกับคลิปก่อนที่ติ้งแนะนำคุณผู้ชมไปแล้วนะคะเสร็จแล้วทีนี้
ไอชุดที่อยู่ด้านนอกเนี่ยก็คือเขาอยู่ในสภาพแวดล้อมปกติ เพราะงั้นความชื้นสัมพัทธ์กับแสงแดดที่มันมีแต่ว่ามีในปริมาณน้อยเนี่ยก็น้ำวันเว้นวันก็คือพอแล้วค่ะต่อมาก็คือเรื่องวัสดุปลูกค่ะน้องเป็นไม้ที่มีลักษณะไม้กึ่งล่าอากาศใช่ไหมคะวัสดุปลูกก็จะเป็นวัสดุปลูกที่โปร่งค่ะทางฟาร์มของเราเนี่ยจะใช้กาบมะพร้าวเป็นวัสดุปลูกค่ะเนื่องจากสามารถอุ้มน้ำได้ดีในขณะเดียวกันก็สามารถระบายน้ำได้ดีด้วยเช่นกันนะคะแต่ว่ากาบมะพร้าวก็มีข้อเสียนะคะคือว่าเขาก็ไม่มีอินทรีย์วัตถุอะไรเลยที่จะเอามาให้น้องปรุงอาหารได้ดังนั้นเราก็จะเป็นต้องใส่ปุ๋ยนะคะปุ๋ยที่เราใช้ก็คือปุ๋ยละลายช้าค่ะสูตร3 เดือนแบบนี้นะคะนี่ค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมปุ๋ยตัวนี้นะคะสามารถใช้ได้ค่อนข้างอย่างปลอดภัยนะคะเวลาคุณผู้ชมใส่ปุ๋ยนะคะคุณผู้ชมก็ใส่ปุ๋ยลงไปด้านข้างนี่นะคะคุณผู้ชมก็ใส่ปุ๋ยด้านข้างกระถางตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะรอบๆข้างกระถางนะคะคุณผู้ชมหลีกเลี่ยงนะคะที่จะใส่ปุ๋ยเข้าไปชิดกับโคนต้นตรงนี้ถ้าคุณผู้ชมใส่ปุ๋ยชิดกับโคนต้นตรงนี้ค่ะบางทีมันอาจจะเกิดแผลหรือเกิดรอยเน่านะคะทำให้ต้นไม้เน่าเสียหายได้ค่ะให้ใส่ห่างๆต้นไว้นะคะปริมาณปุ๋ยที่คุณผู้ชมจะใส่หรอว่ามากน้อยแค่ไหนก็อยู่กับขนาดของต้นไม้ค่ะเหมือนกับคนตัวเล็กเราก็ทานน้อยอย่างพอร์ตไซส์ขนาดนี้ค่ะเราก็ใส่ปุ๋ยแค่ประมาณ2 หยิบมือค่ะ2 หยิบมือเนี่ยถามคุณผู้ชมบางคนถามว่าใส่กี่เม็ดคะไม่เคยนับเราก็ใส่กะเอาแล้วกันนะคะว่าประมาณ1 ช้อนชา1 ช้อนชาใส่รอบๆด้านข้างกระถางนะคะจำไว้อย่าใส่ชิดลำต้นนะคะน้ำไปแล้วปุ๋ยไปแล้วอากาศที่ถ่ายเทค่ะเป็นสิ่งที่น้องชอบมากค่ะอากาศถ่ายเทดีเพราะว่าลักษณะของใบไม้ที่เป็นไม้ร่มลำไรเนี่ยนะคะเป็นลักษณะของใบไม้ที่เป็นมีความอวบน้ำนะคะถ้าหากว่าอากาศไม่ถ่ายเทอากาศร้อนอบอ้าวน้องก็จะติดเชื้อราติดเชื้อแบคทีเรียได้ค่ะก็ทำให้ใบไม้มีรอยหรือถ้าหากว่าอาการหนักๆก็อาจจะทำให้น้องเสียชีวิตได้เลยนะคะต่อมานะคะเราจะดูได้ยังไงว่าน้องสมบูรณ์ไหมเราดูจากสีของใบค่ะต้นไม้ที่สมบูรณ์นะคะใบไม้น้องก็จะแบบว่าเป็นมันเงาแบบนี้เลยค่ะนี่ค่ะเห็นไหมคะอันนี้เราไม่ได้ใช้แว็กเพื่อที่จะเช็ดใบไม้ให้น้องเงานะคะอีกอย่างหนึ่งแนะนำให้คุณผู้ชมหลีกเลี่ยงในการที่จะใช้ที่เห็นเขามีอันนี้ขายอะค่ะไอสเปรย์ฉีดใบไม้ให้เงาๆค่ะจริงๆแล้วตัวนั้นเป็นอันตรายกับใบไม้นะคะเนื่องจากใบไม้ก็จะมีจมูกใบอะค่ะคือเขาจะหายใจทางใบอะค่ะเพราะงั้นการที่เราเอาน้ำมันพืชหรืออะไรก็แล้วแต่ไปเช็ดไปพ่นสเปรย์ให้เขาเงาเนี่ยคือเหมือนเราไปบีบจมูกเขาไม่ให้เขาหายใจอะซึ่งในที่สุดน้องก็จะตายนะคะเมื่อเขาหายใจไม่ออกเขาก็จะตายนะคะบอกเลยว่ามันเป็นการทำร้ายน้องเลยพูดง่ายๆนะคะเมื่อเราเลี้ยงต้นไม้ค่ะนอกจากการรดน้ำดูแลใส่ปุ๋ยแสงแดดสายลมแล้วสิ่งที่สำคัญที่คุณผู้ชมจะต้องมีให้กับต้นไม้เนี่ยก็คือความเอาใจใส่นะคะคุณผู้ชมจะเลี้ยงต้นไม้ที่สวยงามแค่ไหนมันไม่มีหลักสูตรตายตัวที่จะบอกว่าต้นนี้ต้องทำแบบนี้ต้องใส่อันนู้นเท่านี้อันนี้เท่านั้นเราต้องดูกับสภาพแวดล้อมที่คุณผู้ชมจะเอาน้องเข้าไปปลูกอะค่ะแล้วเราก็เอามาปรับใช้ดิฉันก็สามารถบอกคุณผู้ชมได้คร่าวๆโดยหลักรวมๆนะคะส่วนที่เหลือคุณผู้ชมก็ต้องไปคิดเอาว่าน้ำของเราจะให้เหมาะกับแสงแดดยังไงลมของเราจะให้ผ่านให้ต้นไม้ได้อยู่พอดียังไงปุ๋ยจะให้มากน้อยแค่ไหนค่ะทุกอย่างไม่มีหลักสูตรตายตัวนะคะเราเอามาปรับใช้ให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมที่น้องอยู่ค่ะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามชมค่ะถ้าคุณผู้ชมมีข้อแนะนำอะไรอยากให้เราเอาเรื่องอะไรเอาต้นไม้อะไรมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังหรือมีข้อสงสัยอะไรนะคะถามมาค่ะฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ